กวางตุ้งแม่ดาวเริ่มแตกใบใหม่แล้วนะคะใบอ่อนเล็กๆค่ะหลังจากที่แม่ดาวตัดใบเขาไปกินนะคะเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็แตกใบเร็วมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการเก็บใบกวางตุ้งนะคะแล้วก็ผักคะน้าต่างๆนะคะเก็บอย่างไรให้มีกินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะวันนี้นะคะแม่ดาวก็จะมาเก็บใบผักกวางตุ้งไปทำราดหน้าค่ะเนื่องจากมีคะน้าไม่พอนะคะวิธีเก็บก็คือเด็ดใบล่างๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเด็ดใบล่างๆขึ้นไปก่อนค่ะอย่าไปตัดทั้งต้นนะคะถ้าตัดทั้งต้นเขาก็จะตายไปเลยค่ะแต่ถ้าเราค่อยๆเด็ดใบล่างเขาไปกินนะคะเขาจะแตกใหม่ค่ะใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะเด็ดไปกินได้เลยค่ะเด็ดให้โล่งนะคะพวกหนอนแล้วก็เชื้อโรคต่างๆจะได้เจริญเติบโตไม่ได้เนาะช่วงนี้เริ่มมีฝนลงมาบ้างนะคะถ้ากองผักแปลงผักเรานะคะโล่งก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะพวกหนอนต่างๆเขาก็จะไม่มีที่อยู่เนาะเนี่ยนะคะพอกินเลยค่ะข้างในนี้นะคะก็มีผักกวางตุ้งอยู่ด้วยนะคะเป็นกวางตุ้งดอกค่ะแม่ดาวเขาก็จะเก็บดอกเขาไปเช่นกันค่ะเพราะว่าแก่แล้วเนาะไม่ต้องกลัวนะคะหักยอดมาได้เลยค่ะตัวนี้เป็นกวางตุ้งดอกค่ะแล้วก็เก็บใบล่างๆกินเลยนะคะเดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่ค่ะเรียบร้อยค่ะแม่ดาวพาเพื่อนๆมาดูพืชผักที่เหมาะกับการปลูกในช่วงฤดูหนาวเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวแม่ดาวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ